ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเราสวัสดีครับพบกับ Eager to Travel กันอีกครั้งวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอตามมาดูกันเลยครับเขื่อนบางลางตั้งอยู่ในอำเภอบันดังสตาจังหวัดยะลาเวลาเปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมงที่นี่คือเขื่อนที่สร้างขึ้นเพื่อกั้นแม่น้ำปัตตานีอันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการไฟฟ้าพลังน้ำอเนกประสงค์แห่งแรกในภาคใต้ตามแผนพัฒนาลุ่มน้ำปัตตานีปัจจุบันอยู่ในความดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเพราะที่นี่มีลักษณะเป็นเขื่อนที่เป็นหินที่แกนดินเหนียวสูงประมาณ 85 เมตรยาวประมาณ 430 เมตรส่วนตรงสันเขื่อนกว้าง 10 เมตรฐานเขื่อนกว้าง 316 เมตรสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้นอกจากนี้ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากถึง 72,000 กิโลวัตต์และอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนยังอำนวยประโยชน์ในด้านของชลประทานสู่พื้นที่เพาะปลูกของจังหวัดยะลาและปัตตานีด้วยครับซึ่งน้ำที่ปล่อยออกมาก็นำมาผลิตไฟฟ้านำไปจ่ายให้ประชาชนในภาคใต้ได้ใช้งานในครัวเรือนและงานอุตสาหกรรมนอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอุทกภัยน้ำท่วมในบริเวณตอนล่างของลุ่มน้ำปัตตานีได้เป็นอย่างดีด้วยครับรวมทั้งเป็นแหล่งประมงน้ำจืดที่สำคัญในภาคใต้อีกด้วยครับหากใครที่อยากจะแวะไปเยี่ยมชมก็สามารถดื่มด่ำไปกับบรรยากาศของล่องแพหรือนั่งเรือชมทัศนียภาพป่าฮารารวมทั้งเกาะแก่งเหนือเขื่อนบางลางโดยใช้เวลาล่องเรือประมาณ 4 ชั่วโมงสำรวจธรรมชาติของป่าฮาราพื้นป่าบริสุทธิ์อุดมไปด้วยพันธุ์ไม้แปลกๆอันเป็นพันธุ์เฉพาะถิ่นขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากเลยครับแล้ววันนี้ Eager to Travel ก็ขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอโปรดติดตามนะครับ